ฮัลโหลป้ามาถ่ายคลิปไอ้มูทูกินข้าวโพดไว้ให้ด้วยมาถ่ายคลิปมูทูกินข้าวโพดไว้ให้ด้วยมันชอบกินหมดอะนอนอยู่เมื่อกี้แม่บอกว่าลองเอาไปให้มันดมเดี๋ยวมันลุกพวดเลยเออมาส่งไปให้ดูในเฟซนะอันนี้นะ